สวัสดีครับทุกคนจากคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปอธิบายสายแก้ทางแพ้ทางของแต่ละสายครับเริ่มเล่นเพราะคุณบิ๊กเลยครับขอบคุณครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่มาคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มดูเนี่ยผมต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่สามารถดูสายอย่างเดียวแล้วก็รู้เลยนะครับว่าเราจะแก้ทางสายอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นสายตีนะครับตัวอย่างแรกนะครับคือสายตีเนี่ยก็จะยังมีแพ้หลบหลีกแบบค่อนข้างชัดเจนนะทุกคนเนี่ยก็คือจะแพ้หลบหลีกแบบชัดๆเลยนะฮะสายหลบหลีกอย่างสายตีเองเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นตัวแก้สายหลบหลีกอีกทีนึงนะครับก็คือจะเป็นอย่าง PA อย่างเงี้ยที่เป็นตีครีนะครับก็จะค่อนข้างแก้หลบหลีกนิดนึงนะเพราะว่ามีฮิตเรทอันนี้นะก็คือทำให้เราตีโดนมากขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างเออร์ซ่านะครับที่เป็นตัวอินจูรี่นะทุกคนแต่ว่าดันมาเล่นสายตีแล้วเก่งอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะครับที่เราไม่สามารถดูสายตรงๆแล้วก็ดูว่ามันแพ้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะมันต้องดูตัวฮีโร่ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะเนี่ยอย่างเออร์ซ่านะครับก็จะมีฮิตเรทนะทำให้เราตีโดนนะครับประมาณนี้เนาะตีโดนหลบหลีกนะก็คือแก้ทางหลบหลีกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัจจัยที่2นะครับทุกคนในเกมนี้นะจะมีเรื่องเงินนะครับเป็นปัจจัยค่อนข้างใหญ่นะฮะอย่างตอนนี้ผมเล่นมังกี้คิงนะฮะสายตีนะแล้วก็เจอสายหลบหลีกด้วยนะครับแต่ผมก็ชนะนะเพราะว่าเงินผมเยอะกว่าเขาตั้ง 2,000 กว่านะครับอะไรประมาณนี้เนาะเงินเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญนะครับจะทำให้เราซื้อของได้เยอะกว่าเขานะแล้วก็มีการ์ดทองเยอะกว่าเขานะครับอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญใหญ่ๆเลยนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถดูแค่สายอย่างเดียวได้นะครับแล้วก็ปัจจัยที่3นะครับก็คือจะเป็นอาร์ติแฟกต์นะฮะในแต่ละตาเนี่ยมันก็จะสุ่มอีกนะครับทุกคนว่าทุกคนจะได้ของดีไหมได้เงินเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปัจจัยที่4ครับก็คือจะเป็นของฟรีป่านะฮะก็คือจะเป็นequipment ต่างๆนะครับเนี่ยอย่างอันตาเนี่ยผมได้มา4ชิ้นนะฮะก็คือดวงดีจัดนะครับก็คือจะทำให้เก่งเอาง่ายๆแล้วก็ปัจจัยที่5ครับก็คือเพชรนะครับก็คือจะเนี่ยอย่างตาเนี่ยผมได้เวเกอร์ agreement นะครับทุกคนก็คือยิ่งผมชนะเนี่ยผมจะได้เงินตาละเยอะมากนะครับอย่างตาเนี่ยผมได้ตาละ800นะฮะคือมันก็เลยรวยกว่าเขาเพื่อนนะครับเห็นไหมเงินรวยจะจัดนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายครับผมว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ครับคือดวงครับทุกคน ทุกคนต่อให้ทุกคนปั้นมาดีแค่ไหนเนี่ยแต่ทุกคนไม่ได้การ์ดทองเนี่ยครับทุกคนก็จบนะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ให้เป็นความรู้คร่าวๆแล้วกันนะว่าสายไหนเนี่ยมันเวลาเจอแล้วมันแพ้อันไหนแบบจัดๆนะครับเราก็ไม่ควรจะหยิบมาอะไรประมาณนี้นะอย่างที่ชัดๆเนี่ยก็คือสายตีเนี่ยเวลาเจอหลบหลีกในเกมเนี่ยไม่ควรจะหยิบมาเลยนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือที่มันเห็นชัดนะครับแต่บางสายเนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดเจนแบบนี้นะฮะทุกคนอย่างเช่นสายเลื่อนนะครับทุกคนสายเลื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมบอกเลยนะว่าเป็นสายที่เล่นคู่กับตัวอะไรก็อร่อยจริงๆนะครับทุกคนคือผมว่าเป็นอันเดียวเลยที่ไม่แพ้อะไรนะครับทุกคนเพราะว่าเลือดเนี่ยเวลาตาไหนที่มีเลือดเนี่ยเราก็ควรจะหยิบมาทุกครั้งนะครับเราก็ควรจะปั้นเลือดมาด้วยทุกครั้งนะครับประมาณนี้เนาะโอเคแต่ก็ไหนๆก็มีคนขอมาหลายรอบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับว่าสายไหนมันแพ้อะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าคอมโบที่ฮิตๆแล้วกันที่เวลาเราอยากเล่นสายเนี้ยเราควรจะเล่นคู่กับอะไรบ้างนะครับโอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสายที่แพ้ทางนะครับทุกคนก็คือจะมีเนี่ยทุกสายเลยนะยกเว้นสาย Infinity นะครับที่ผมไม่ได้ใส่เข้ามานะก็คือสาย Infinity เนี่ยมันเล่นอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสายโจมตีกันก่อนเลยนะทุกคนสายโจมตีนะครับก็คือจะแพ้หลบหลีกแบบชัดเจนนะครับแบบ1,000,000%เลยนะอันนี้คือแพ้แบบโคตรแพ้นะฮะแล้วก็สายฟรอสนะครับก็คือจะทำให้เราตีช้านะฮะอย่างอันนี้ก็คือหลบการโจมตีแทบทุกอย่างเลยนะครับส่วนนี้ก็คือสโลว์การโจมตีประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบของสายตีกันดีกว่านะครับสมมุติเราอยากเล่นสายตีเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเล่นคู่กับครีได้เนี่ยก็จะอร่อยมากนะทุกคนเล่นคู่กับครีเนี่ยตีแรงมากนะฮะรีเจนก็คือเพราะว่ามันมีฟอร์พอมิดนะครับทุกคนมีเกิดที่เป็นอมตะอันหนึ่งนะที่ทำให้เราเก่งมากนะครับดาเมจสายตีเนี่ยมันล้นอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะมีของสายรองที่ทำให้เราเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีเลือดก็เล่นคู่กับอะไรก็อร่อยอย่างที่บอกนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสายลบหลีกกันดีกว่านะครับสายลบหลีกแพ้อะไรบ้างนะครับก็คือลบหลีกเนี่ยจะแพ้2อันนี้พร้อมกันนะฮะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยก็คือเวลาเจอ2อันนี้คู่กันเนี่ยอย่างเช่นตัวเดซเซิลเนี่ยมันต้องเล่นคู่กันอยู่แล้วนะครับเป็นพิษอินจูเนี่ยก็คือจะแพ้แบบก็คือมันหลบอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เคออสนะครับก็หลบหลีกก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาเมจเนี่ยกว่ามันจะหลบได้เนี่ยมันนานมากนะครับต้องมีหลบหลีกเยอะมากๆนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคครับแล้วก็เราไปดูคอมโบของสายหลบหลีกดีกว่านะครับสายหลบหลีกเนี่ยมันแพ้พิษกับอินจูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอารีเจนมานะครับรีเจนเนี่ยจะแก้พิษนะทุกคนนะครับ
ราะว่าพิษดาเมจไม่ทันรีเจนนะฮะมันคือมันแบบมันถ่วงเวลานานเกินไปนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยเอามาคอมโบแก้อินจูอะไรประมาณนี้นะถ้าเล่นคอมโบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหลบเก่งมากนะฮะคือถ้าเล่น3อันนี้ได้ก็คือจะดีมากโอเคเรามาดูสายต่อไปกันนะฮะก็คือจะเป็นสายฟรอสนะครับสายฟรอสเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแพ้เคออสกับหวานนะครับเพราะว่าฟรอสเนี่ยไม่สามารถสโลว์เคออสได้นะครับทำให้เคออสมันขึ้นช้าอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะแล้วก็หวานเนี่ยก็สโลว์อะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ไฟเนี่ยจะเป็นแก้กันไปแก้กันมานะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราแปะฟรอสให้เขาเยอะใช่ไหมแต่เขามีไฟเยอะอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบลดจำนวนฟรอสได้นะครับประมาณนี้นะครับคือแก้กันไปแก้กันมานะฮะคือไม่ได้แก้100%ขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบของฟรอสกันดีกว่านะฮะอย่างฟรอสเนี่ยคอมโบนะครับก็คือจะเป็นเล่นคู่กับครีนะครับเพราะว่าฟรอสเนี่ยมันจะมีดาเมจเบิ่มๆอยู่แล้วนะอันนึงนะครับที่เป็นฟรอสโนวานะมันจะบึ้มแรงๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันติดครีเนี่ยด้วยมานาบลัสนะครับก็คือจะเป็นการม่วงนะทำให้เวทติดคีได้นะครับก็คือจะแรงมากแล้วก็เล่นคู่กับเลือดเนี่ยก็คือจะอร่อยมากนะครับเพราะว่าฟอสเนี่ยส่วนใหญ่จะสโลว์ดาเมจได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็แรงอยู่แล้วนะฮะแล้วเวลาคอมโบคู่กับเลือดเนี่ยมันจะถึกมากแล้วก็แรงมากนะครับประมาณนี้แต่ตาที่ไม่มีเลือดเนี่ยเราก็สามารถมาเล่นหลบได้นะฮะประมาณนี้นะครับก็เป็นฟอสหลบอะไรประมาณนี้แล้วหลบได้ฟอสอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยนะครับผมคิดว่าถ้าตาที่มีหลบเนี่ยกับฟอสนะครับไมเดนจะเก่งที่สุดนะทุกคนเพราะว่าหลบแปะฟอสรัวๆเนี่ยทำให้ไมเดนมันรีเจนไหวนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีเรื่องฮีโร่ด้วยนะครับนะต่อมาครับจะเป็นสายพิษนะฮะสายพิษเนี่ยก็คือจะแพ้รีเจนแบบจัดๆนะครับอันนี้คือชัดเจนนะฮะเวลาเล่นพิษเนี่ยเราดูตาที่มันไม่มีรีเจนนะครับก็จะดีนะแล้วก็ไอ้ข้างหลังเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายเบิร์สนะครับทุกคนอะไรที่ดาเมจไวๆเนี่ยก็พิษจะไม่ค่อยชอบนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าพิษเนี่ยเวลาเอามาแล้วส่วนใหญ่มันจะแบบดาเมจไม่ค่อยทันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคอมโบกันดีกว่านะฮะว่าถ้าเกิดเราอยากเล่นตัวพิษเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับพิษเนี่ยเราควรจะเล่นคู่กับเลือดนะครับทุกคนเพราะว่าพิษดาเมจมันจะค่อยๆมานะฮะถ้าเกิดเรายืนได้นานเนี่ยก็จะดีนะครับทำอะไรที่มันยืนได้นานๆก็จะดีนะฮะอย่างเช่นพิษเล่นคู่กับหลบก็ยังพอได้อยู่นะทุกคนแต่แบบคือนึกออกว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวหลบหลีกเองเนี่ยมันก็แพ้พิษเหมือนกันนะครับถ้าสมมติมีตัวพิษแรงๆมาเนี่ยแล้วเราไปเล่นหลบเนี่ยมันก็เหมือนแบบเปลืองตังค์ฟรีเลยประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดคนเขาไม่ค่อยเล่นพิษกันเนี่ยเราก็เล่นหลบคู่กับพิษเองได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะมันต้องไปจับคู่กันนะครับแต่ถ้าเกิดนิยมเนี่ยก็คือจะเป็นเลือดกับพิษนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเราไปดูสายต่อไปกันดีกว่าครับก็คือเป็นสายอินจูรี่นะอินจูรี่เนี่ยไม่ใช่สายหลักนะครับทุกคนผมคิดว่านะควรจะเป็นสายที่แบบเรามีตีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาอินจูมาเสริมดาเมจอะไรประมาณนี้นะฮะเราไม่ควรจะเล่นเป็นสายหลักนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มอันนี้หน่อยดีกว่านะฮะเพิ่มขนาดนะครับเนี่ยผมเพิ่มขนาดดีกว่านะจะได้เห็นชัดๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็พิษเนี่ยอินจูเนี่ยนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะแพ้พวกดาเมจเบิร์สเหมือนกันนะครับดาเมจเบิร์สเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเขามีเลือดเยอะเนี่ยกับโล่เยอะเนี่ยก็จะทำให้ดาเมจไม่ค่อยพอนะครับอะไรประมาณนี้นะถ้าเล่นสายเดียวนะอย่างที่บอกนะครับคือมันไม่ใช่สายหลักอยู่แล้วนะครับมันต้องเป็นสายรองนะไม่ใช่ไม่เก่งนะครับทุกคนคือเก่งมากนะครับอินจูเนี่ยถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะครับแบบคุณเพียวเงี้ยนะครับคือเล่นอินจูแทบทุกตาได้เลยนะครับคือมันเสริมดาเมจได้เยอะมากนะครับทุกคนนะฮะถ้าเกิดใครอยากเฟียนอินจูเนี่ยก็ไปถามคุณเพียวใน Discord ได้นะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคอมโบอินจูกันหน่อยดีกว่านะครับก็คล้ายๆพิษนะฮะเล่นคู่กับเลือดนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มขนาดหน่อยนะครับเนี่ยก็คือเล่นคู่กับเลือดนะครับก็คือจะเล่นง่ายนะครับประมาณนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นซ่าอะไรประมาณนี้นะฮะอินจูซ่านะครับเลเซอร์ก็ได้นิกก็ได้ดัซเซิลก็เล่นคู่กับเลือดได้คือเลือดมันเล่นคู่กับอะไรก็อร่อยนะอย่างที่บอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะฮะเนี่ยก็คือจะเป็นอินจูกับเลือดเนาะสายต่อมานะครับจะเป็น Chaos นะฮะทุกคน Chaos เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพิษกับอินจูนะคือดาเมจค่อนข้างช้านะครับแต่ว่า Chaos เนี่ยผมคิดว่าเป็นดาเมจที่ช้าแต่ว่าเร็วที่สุดในหมู่นี้แล้วนะคือใน3อันเนี้ยคือ Chaos เร็วสุดนะฮะเนี่ย Chaos เร็วสุดนะครับก็ Chaos เนี่ยก็จะแพ้พวกตัวเบิร์สเหมือนกันนะฮะแล้วก็พวกตัวถึกๆนะครับประมาณนี้เนาะพวกเนี่ยสายอันตีก็จะเป็นสายเบิร์สเหมือนกันนะครับเนี่ยตีคีอะไรประมาณนี้เนาะคือคล้ายๆกันนะครับคือมันไม่ได้แพ้อะไรชัดเจนขนาดนั้นนะฮะคือมันแพ้รวมๆกันนะครับดาเมจเร็วๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคอมโบของสาย Chaos กันหน่อยดีกว่านะครับถ้าเกิด Chaos เนี่ย
เล่นคู่กับเอ่อวาดเนี่ยก็คือจะดีนะทุกคนผมคิดว่าไอตัวที่เล่นวาดเคออสเนี่ยมันจะเก่งนะครับทุกคนเพราะว่าวาดเนี่ยมันก็เจเนเรตสร้างเคออสให้เราเหมือนกันนะฮะแล้วก็เลือดเนี่ยทำให้เราปั่นเคออสได้เยอะนะครับก็คือยืนนานๆน่ะแล้วก็ปล่อยเคออสไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็ส่วนถ้าเล่นเคออสกับอันอื่นได้ไหมผมคิดว่ามันยืนไม่นานพอนะทุกคนนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราเล่นเคออสคู่กับตีอย่างเงี้ยมันก็มันก็พอได้นะเพราะว่าตีก็เป็นดาเมจหลักอันนี้ก็เป็นเสริมอีกนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอแบบสายเลือดเงี้ยสายเลือดมันก็ยืนนานกว่านะครับเราก็แพ้อยู่ดีนะฮะประมาณนี้เนาะคือถ้าเกิดตาไหนมีเลือดเราควรจะเล่นเลือดนะครับ100%นะฮะทุกคนโอเคครับต่อมาจะเป็นสายหวานนะครับทุกคนสายหวานเนี่ยจะแพ้สายที่มีเกิดเยอะๆนะครับอะไรที่แบบว่าเราหวานระเบิดแล้วเขาตายแล้วเกิดใหม่นะฮะอะไรประมาณเนี้ยเราจะแพ้นะครับเพราะว่าหวานมันจะจบแค่นั้นนะฮะทุกคนคือหวานเนี่ยมันจะมีดาเมจหลักนะครับก็คือเป็นหวานระเบิดนะทุกคนหวานระเบิดนี่คือบึ้มแรงมากนะฮะแต่ว่าพอเวลาบึ้มแล้วเขาตายแล้วเขาเกิดใหม่เนี่ยหวานเรามันจะหายไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เราก็จะไม่มีอะไรสู้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะพอเขาเกิดมาปุ๊บเราก็ไม่มีทางสู้นะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเป็นหลบหลีกนะฮะแล้วก็แพ้ตีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตีหวาดแตกเร็วมากนะครับทุกคนต้นเกมเนี่ยคือหวาดค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วหวาดเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งต้นเกมนะฮะแต่พอมาเจอตีเนี่ยมันหยุดจู่ๆมันก็หยุดได้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลบนะครับเลดเกมเนี่ยหวาดจะแพ้หลบแบบจะจัดนะครับทุกคนเพราะว่าหวาดระเบิดมันก็หลบได้นะครับประมาณนี้เนาะคือค่อนข้างจะยากนะครับส่วนพูดถึงสปิริตลิงใช่ไหมที่มันหลบไม่ได้นะเป็นเพียวดาเมจมันก็ดาเมจช้าอยู่ดีนะฮะอยู่ไหนนะวาดแต่ผมนี่ฮะสปิริตลิงนะครับก็คือมันจะเป็นดาเมจเพียวดาเมจนะหลบเนี่ยมันจะหลบไม่ได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะฮะแต่ก็มันก็ช้าอยู่ดีนะครับยังไงมันก็ดาเมจอื่นๆจากวาดเนี่ยมันก็ไม่ทันนะฮะโอเคครับงั้นเราไปดูคอมโบวาดกันนะฮะเนี่ยในเมื่อมันหลบเก่งนะใช่ไหมเราก็คอมโบเลยฮะนี่เคออสพิษอินจูนะครับประมาณนี้เนาะคือไม่ต้องหลบกันเลยนะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดมันเจอเลือดเนี่ยหวาดเลือดเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นหวาดแล้วไปเจอเลือดเนี่ยเราก็ไม่ควรจะหยิบหวาดตั้งแต่แรกนะครับเราไปหยิบตัวเลือดดีกว่าเก่งกว่านะครับประมาณนี้เนาะก็คอมโบหวาดก็ประมาณนี้ฮะเราต้องดูดีๆอะหวาดนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับต่อให้เล่นหวาดเนี่ยมันก็จะยังมีปัจจัยอื่นอีกนะอย่างเช่นสมมุติผมเล่นไรแคนเงี้ยมันก็ไม่ต้องเล่นคู่กับหวาดเคออสอินจูพิษอะไรงี้ก็ได้นะครับไปเล่นหวาดอันติจะเก่งกว่านะครับสำหรับไรแคนนะเพราะว่ามันแปลงร่างรัวๆแล้วมันตีเร็วกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยแหละ อันนี้แหละทุกคนต้องใช้ประสบการณ์นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสายต่อไปกันนะฮะสายต่อไปเนี่ยจะเป็นไฟนะครับทุกคนไฟเนี่ยก็คือจะโดนฟอสลดนะครับก็คือมันจะแก้กันไปแก้กันมานะฮะใครไฟเยอะกว่าใครฟอสเยอะกว่าก็ชนะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไฟเนี่ยจะแพ้หลบค่อนข้างเยอะมากนะครับทุกคนคือดาเมจมันเร็วอะไฟเนี่ยมันจะทำให้เราตีเร็วแล้วก็รีเจนมานาไวนะครับประมาณนี้เนาะคือแล้วเวลามันหลบเนี่ยมันหลบรัวๆนะครับแล้วมันหลบเก่งมากนะฮะแล้วก็จะค่อนข้างแพ้เลือดนะครับทุกคนเพราะว่าไฟเนี่ยดาเมจมันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะทุกคนผมคิดว่านะครับดาเมจมันค่อนข้างจะน้อยนิดนึงอ่ะคือมันโดนเนื้อมาเยอะนะฮะมันก็เลยเหมือนแบบดาเมจดรอปไปนะฮะประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอมโบของไฟกันดีกว่านะครับนี่นะฮะคอมโบไฟนะฮะก็จะเป็นนี่เลยครับคอมโบคู่กับครีนะฮะในเมื่อมันเบานะแล้วก็คีเสริมมาเลยนะครับจริงๆจะเล่นไฟคู่กับอินจูก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะทุกคนอันนี้จะเป็นคอมโบที่นิยมนะก็คือจะเป็นไฟคีเนี่ยแหละแล้วก็รีเจนนะฮะรีเจนไฟเนี่ยจะเป็นเอมเบอร์สปิริตนะครับอะไรที่มันเป็นตัวแบบว่าได้ไฟรัวๆอะไรเงี้ยจะเอมเบอร์สปิริตจะชอบนะครับส่วนไฟเลือดเนี่ยจะเป็นลีน่ากับฮัสกานะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแอร์ซอนแมเดนเนี่ยก็จะเป็นอันติเนาะอันตินะครับส่วนคิงนี่ก็หวาดไฟโทวารอนนี่ก็ตีไฟนะครับแต่มันก็มีฟอสด้วยนะอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสายต่อไปกันดีกว่าฮะต่อมาครับจะเป็นสายรีเจนนะรีเจนเนี่ยก็คือนึกถึงโอมิไนนะครับทุกคนโอมิไนเนี่ยคือจะรีเจนเป็นแสนนะครับแต่ก็ผมคิดว่าก็ยังแพ้สายตีอยู่ดีนะฮะรีเจนนะครับพวกสายเบิร์สนะครับแล้วก็พวกตัวเลือดเยอะๆเนี่ยแล้วมันทำดาเมจนานๆนะครับเวลาตอนที่เวลาในเกมมันเหลือน้อยๆนะครับมันจะบูสต์ดาเมจนะและคนที่มันเลือดเยอะเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะฮะเพราะมันยื้อได้นานกว่าแล้วดาเมจมันเยอะกว่ารีเจนอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่ามันแพ้ขนาดนั้นไหมเลือดมันก็ถ้ามันมีเลือดเราก็ควรจะเล่นคู่กับเลือดนึกออกใช่ไหมทุกคนนะครับ
แพ้อันตินะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเบิร์สดาเมจนะฮะอันติเนี่ยจะทำให้แบบรีเจนไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับพวกสายเบิร์สดาเมจเนี่ยรีเจนจะไม่ชอบนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบของรีเจนกันเลยดีกว่าครับคอมโบเนี่ยก็คือในเมื่อเรารีเจนไม่ทันใช่ไหมเราก็เอาของถึกๆมาเลยนะฮะนี่นะครับเป็นรีเจนคู่กับเลือดนะโอ้โหคือแบบบอกเลยว่าทั้งเลือดเยอะแล้วก็รีเจนแรงนะครับคือเลือดแบบเยอะมากนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีโล่ด้วยเนี่ยก็คือจะอึดขึ้นไปอีกนะครับรีเจนได้โล่อีกนะฮะแล้วก็ถ้ามีหลบอีกเนี่ยเราก็หลบดาเมจได้อีกนะครับแล้วก็รีเจนขึ้นมาเลือดก็เยอะนะครับโดนเบิร์สก็ไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบเน้นยื้อถ้าได้4อันนี้พร้อมกันเนี่ยผมบอกเลยว่ามหาปลัยมากครับทุกคน คือไม่มีใครสู้ได้แต่ผมคิดว่ามันตังค์ไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นรีเจนเนี่ยแล้วมีหลบนะครับก็จะเก่งนะครับรีเจนเลือดก็เก่งมันแล้วแต่ตัวด้วยนะฮะประมาณนี้เนาะก็เลือกเอานะครับถ้าอย่างอาบาดอนเนี่ยก็รีเจนโลใช่ไหมโอมิไนก็รีเจนเลือดนะครับอาบาดอนก็ได้หมดอาบาดอนก็รีเจนเลือดโลแล้วหลบเป็นรองอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันได้หมดนะฮะแล้วแต่คนจะผสมนะครับโอเคต่อมาครับทุกคนอันนี้จะเป็นสายที่ยากที่สุดนะครับในเกมนะแล้วก็ค่อนข้างจะเก่งที่สุดนะครับก็คือสายคลีนะคือมันสามารถเป็นสายเดียวเลยนะทุกคนที่สามารถทำให้มันลูปได้รัวที่สุดนะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนนึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะฮะนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นตัวอย่างคลิปที่เล่นลีเจียนสายคลีนะครับทุกคนแล้วเวลาเราคลีได้โล่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะปล่อยฝนธนูลงมานะฮะนี่ครับไปดูนะทุกคนคือแบบผมบอกเลยว่ารัวมากนะฮะเนี่ยดูฝนธนูเห็นไหมทุกคนคือลงมารัวมากนะครับทุกคนประมาณนี้นะนี่ดูฮะเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นของสายคลีล้วนๆนะฮะนี่ครับคือมันจะรัวมากนะทุกคนนี่นะครับอันนี้อีกตัวอย่างนะนี่ครับเห็นไหมรัวมากไฟเนี่ยข้างบนหัวนะฮะมอติเมอร์คิดอะไรเงี้ยนะครับรัวจัดนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นเชคเกอร์นะเนี่ยทุกครั้งที่คีจะทุบพื้นนะทุกคน ทุบพื้นรัวมากนะครับอันนี้คือทุบพื้นรัวจัดนะเนี่ยครับวันนี้อีกอันหนึ่งนะดูเห็นไหมเนี่ยคือรัวจนแบบคอมระเบิดนะอันนี้คือสายคีนะครับทุกคนคือเป็นสายที่โหดที่สุดในเกมนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับอันนี้เป็นคลิปเก่าแล้วนะฮะโอเคมาเรากลับมาที่สายแพ้ทางกันดีกว่านะฮะครีเนี่ยมันคอมโบคู่กับพวกของที่ทำให้ติดคีได้แล้วมันจะลูปนะครับเขาเรียกสายลูปกันนะฮะในคนที่เล่นกันนะครับเขาเรียกสายลูปนะก็คือมันจะทำให้ติดกันไปติดกันมานะฮะอันนี้จะค่อนข้างเข้าใจยากนะฮะคือผมสามารถทำคลิปแยกออกไปคลิปหนึ่งได้เลยนะครับว่าจะทำยังไงให้มันลูปรัวที่สุดนะฮะผมสามารถทำคลิปสอนได้นะครับถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะแล้วก็ที่คลิมันแพ้หลบหลีกนะครับเพราะว่าดาเมจมันรัวมากๆนะครับรัวที่สุดในเกมแล้วนะฮะเวลาหลบหลีกเนี่ยจะชอบมากๆนะครับอะไรที่มันดาเมจรัวๆเนี่ยหลบรัวๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วคือแบบแพ้จัดๆนะครับส่วนนั้นอื่นเนี่ยผมคิดไม่ออกนะว่ามันจะแพ้อะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดตาที่มีเลือดเราก็ควรจะเล่นเลือดคู่กับคีอะไรประมาณนี้นะครับคือมันผมว่ามันเป็นสายที่เก่งมากๆนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบกันดีกว่านะฮะเนี่ยครับ คอมโบมันก็คือเขาจะคอมโบตามนี้เลยนะทุกคนท่านได้แบบมีสายนี้ในเกมนะผมบอกเลยว่าไม่มีตัวอะไรสู้ได้นะครับจริงๆจะมีอินจูเพิ่มอีกอันนึงนะก็คือเป็นสิทธิพิเศษสำหรับเลเซอร์นะฮะก็คือเลเซอร์เป็นตัวเดียวเลยที่สามารถเล่นคีย์คู่กับอินจูได้นะครับทุกคนนะครับเนี่ยก็คือรีเจนก็สามารถทำให้มันคีย์ได้ติดคีย์ได้อันนี้ก็ติดคีย์ได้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 นะครับแล้วเวลามันติดคีย์เนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างรีเจนเมื่อกี้แล้วกันนั่นก็คือทุกครั้งที่ครีเนี่ยมันจะได้โล่นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีการ์ดอันนี้แหละทำให้มันลูปนะครับทุกคนทุกครั้งที่คีจะได้โล่ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะไปคอมโบกับอันนี้นะฮะทุกคนนี่นะฮะทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาส 25% ที่จะฟาดโล่ไปใช่ไหมแล้วไอ้ฟาดโล่นี้เนี่ยและการฟาดโล่นี้เนี่ยมันก็มีโอกาสติดคีนะฮะทุกคนก็คือพอมันติดคีย์อีกใช่ไหมมันก็ไปได้โล่อีกนะฮะอยู่ไหนนะเนี่ยพอมันคีย์อีกรอบนึงก็ได้โล่อีกแล้วถ้าเกิดมันมีโอกาสติดอีกมันก็วนกลับมาลูปที่โล่นี้นะครับแล้วพอโล่ฟาดปุ๊บมันก็ติดคีย์พอโล่ติดคีย์ปุ๊บมันก็กลับมาโล่อีกนะครับได้โล่อีกประมาณนี้นะฮะอันนี้จะเป็นหลักการของสายลูปนะครับทุกคนแล้วเนี่ยดูดิมันมีคีย์รีเจนคีย์แบบฟอนนะครับแล้วก็คีย์ได้มานานะครับก็คือมันก็จะลูปได้อีกนะฮะ
แล้วก็คีแปะอินจูอันเนี้ยอาจจะลูปไม่ค่อยได้นะครับยกเว้นเลเซอร์นะแล้วก็มีคีได้ไฟครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะฮะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือลีเจียนใช่ไหมซึ่งลีเจียนก็เป็นสายโล่นะไม่ได้สายคีนะทุกคนนะครับแต่มันจะมีสกิลเนี่ยทุกครั้งที่ได้โล่นะครับมีโอกาส 25% ที่จะปล่อยฝนธนูลงมานะฮะแล้วก็ทำดาเมจเป็นกายภาพนะครับทุกคนซึ่งมันก็สามารถคีได้ก็คือเหมือนไอ้โล่ตบเมื่อกี้ทุกคนทำงานหลักการทำงานเหมือนกันเลยนะครับก็คือพอไอ้ฝนลงมาปุ๊บมันติดคีมันก็กลับไปได้โล่แล้วมันก็ลูปนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือสายคีนะครับคือค่อนข้างจะเล่นยากนะครับทุกคนเพราะว่าใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็ต้องเล่นบ่อยๆนิดนึงนะฮะถึงจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะลูปนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้คือคอมโบนะทุกคนคีเนี่ยมาเล่นคู่กับอะไรก็อร่อยนะฮะเนี่ยจะไปเล่นคู่กับตีก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าสายคีที่โหดที่สุดเนี่ยคือจะเป็นสายลูปนะฮะคือไม่มีตัวอะไรดาเมจทันเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับโอเคครับต่อมาเป็นสายเลือดฮะสายเลือดแพ้อะไรไม่มีครับ อันนี้ผมพูดจริงนะทุกคนถ้ามันมีเลือดในเกมนั้นน่ะยังไงเราก็ต้องหยิบเลือดมาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ้ทางตัวเองครับก็คือเราไม่หยิบเลือดมาเองนะครับประมาณนี้นะถ้าเกิดตาไหนมีเลือดเราก็ควรจะหยิบตัวเลือดนะครับถ้าเกิดเอาแบบเอาหิวแรงอ่ะคือแบบหิวแรงจัดๆอ่ะเราก็ต้องเอาเลือดมานะครับประมาณนี้ฮะส่วนเลือดคอมโบคู่กับอะไรอร่อยอร่อยทุกอย่างครับเลือดคู่กับหลบก็อร่อยเลือดคู่กับตีก็อร่อยฟอสก็อร่อยพิษก็อร่อยอินจูก็อร่อยเคออก็อร่อยกว่าก็อร่อยนะครับอร่อยทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรจะรู้ซึ้งในพระธรรมเลยนะครับว่าสายอะไรเก่งที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเลือดนั่นแหละเพราะว่าผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันแพ้อะไรแล้วก็มันคอมโบคู่กับอะไรไม่อร่อยบ้างนะครับทุกคนผมนึกไม่ออกจริงนะฮะคือมันเก่งมากๆนะครับคือเป็นสายรองที่เก่งมากๆถ้าเราจะเล่นหลักเนี่ยเล่นเลือดเป็นหลักเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แพ้อะไรอยู่ดี เพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับ คือผมนึกไม่ออกจริงนะถ้าเกิดผมให้คนดูบอกแล้วกันนะอันเนี้ยคือผมนึกไม่ออกนะครับคือมันเป็นสายที่เมตาสุดแล้วนะฮะคือยังไงก็ต้องเล่นนะครับคือถ้าเกิดหิวแรงก์ยังไงก็ต้องเล่นนะผมบอกแค่นี้แหละนะครับไม่มีข้อแม้ครับต่อมานะครับจะเป็นสายโลนะโลเนี่ยแพ้เคออสแบบชัดเจนนะครับเพราะว่าเคออสทะลุโลนะครับทุกคนคือโลกันอะไรไม่ได้นะครับส่วนอันเนี้ยก็คือจะแพ้น้อยลงมาหน่อยนะครับก็คือมันจะโล่เนี่ยมันจะเป็นลดดาเมจลดสแต็กอินจูได้นะประมาณนี้เนาะนะครับแต่ว่าเคออสเนี่ยทะลุไปเลยนะครับสมมุติเรามีโล่อยู่500นะครับเคออสก็ทะลุไปเลย500ไอเกาะ500ก็ไม่ลดด้วยนะครับก็คือเข้าเลือดเลยนะครับประมาณนี้เนาะส่วนคอมโบโล่นะครับก็น่าจะเป็นคีมั้งนะครับคีนี่น่าจะโหดสุดละถ้าเกิดเป็นดาเมจนะฮะแล้วก็จริงๆโล่ก็แพ้หลบเหมือนกันนะครับทุกคนหลบนี่แพ้แบบแทบทุกตัวนะครับแล้วก็โลเล่นคู่กับเลือดก็ได้อยู่นะเนี่ยเล่นคู่กับเลือดก็ได้อยู่นะครับโลรีเจนก็ได้อะไรประมาณนี้นะแต่ที่ผมเห็นบ่อยๆแล้วก็ง่ายสุดก็คือจะเป็นโลคีนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มาถึงสายสุดท้ายครับทุกคนก็คือสายอันตินะสายอันติเนี่ยก็คือแพ้ฟรอสแบบชัดเจนนะครับทุกคนนะครับผมว่าแพ้ฟรอสเยอะกว่าสายหลบอีกนะทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าตาที่มีหลบเนี่ยเราสามารถเล่นอันติหลบได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอันนึงนะครับที่หลบแล้วได้มานานะฮะเป็นการ์ดในเกมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับทุกครั้งที่หลบเนี่ยจะได้มานา9หน่วยนะฮะก็คือ เราก็ถ้ามันมีหลบนะครับเราก็เล่นหลบด้วยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับผมว่าแพ้ฟอนต์หนักกว่าครับหนักกว่าเยอะเลยแหละเพราะว่ามานามันจะขึ้นช้ามากนะครับต่อให้เราเอาของแก้มาขนาดไหนแล้วก็ตามนะครับมานาก็ยังขึ้นช้าอยู่ดีนะฮะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบอันติกันนะเนี่ยคอมโบอันติก็คืออันติครีนะครับก็คือจะเก่งนะอันติเลือดก็เก่งนะครับแต่ว่าที่เห็นบ่อยเนี่ยก็คือที่ผมนึกว่าโหดที่สุดนะน่าจะเป็นอันติครีเนี่ยแหละเพราะว่าเบิร์สดาเมจไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเกิดถ้าตาไหนที่มันมีเกิดเยอะเราก็อาจจะต้องปั้นพวกเกิดนะครับพวกเลือดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็คอมโบคู่กับหลบก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างครอบคลุมนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับทุกคนคือไอ้สายตรงเนี้ยมันดูไม่ได้100%นะฮะคือมันสามารถผสมอะไรได้เยอะแยะมากนะครับทุกคนคือมันกว้างมากๆนะครับผมว่าสายเดียวเนี่ยสามารถทำได้แบบไม่รู้กี่คลิปอะทุกคนคือมันแบบไม่จำกัดจริงๆนะครับเพราะว่าต่อให้เราเล่นสายตีเหมือนเดิมทุกตาเนี่ยไอการสุ่มของในเกมเนี่ยมันก็ยังได้ไม่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้เนาะแล้วแต่ละคนก็เลือกตัวมาไม่เหมือนเดิมอีกนะฮะคือความเป็นไปได้มันเยอะเกินไปนะครับทุกคนนะครับถ้าอยากให้สอนลูปเนี่ยก็บอกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมสอนลูปได้นะครับทุกคน
นะครับเดี๋ยวผมสอนซื้อนะทำเป็นคลิปหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย